โอเคทุกคนน่าจะถ่ายไม่ได้วะมันถอดทั้งหมดเลยจ่าย 1,000 บาทจ้างคนมาอาบน้ำให้ที่อุซเบกิสถานลงอาบน้ำ400 ปีคัดอย่างเงี้ยเหมือนซ้อมตกนรกอะออนเซ็นญี่ปุ่นคือเด็กอนุบาลไปดูวิถีชีวิตของเมืองเก่ากลางทะเลทรายที่เหมือนหยุดเวลาเอาไว้แทบไม่ต่างจากเมื่อก่อนเมืองที่เป็นเหมือนสวรรค์ของคนรักงานคราฟต์และรายล้อมไปด้วยช่างฝีมือระดับตำนานและได้ไปลองตีดาบเหมือนเราหลุดเข้าไปในเกมรวมไปถึงเรื่องราวความเชื่อที่ผู้คนยังคงศรัทธามาจนถึงทุกวันนี้เขามีความเชื่อที่เนี่ยว่าดื่มแล้วรักษาโรคได้จริงว่าเขากินจริงด้วยอ่ะไปค่ะไปลองอาบน้ำแบบฮัมมัมอาบน้ำโบราณแบบคนอาหรับที่เมืองบุคาราประเทศอุซเบกิสถานอุ่นใจทุกทริปแค่มีช็อปจองตั๋วเสร็จแล้วไปกันเลยฮะแพ็คกระเป๋าปั๊บมีประกันเดินทางช็อปไว้ก็ไร้กังวลใส่โค้ด PKP25 ลดเลย 25% สวัสดียามเช้ากับวันที่4ของการเดินทาง วันนี้ก็ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงทำไมตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงเมืองบูคาราแล้วนะคะก็หลังจากที่เมื่อวานเราเดินทางนั่งรถเนาะมายาวนาน6-7 ชั่วโมงซึ่งวันนี้นะคะเรามาเปิดวันดีๆกันที่ซิลรูททีเฮาส์นี่ก็คือเป็นการดื่มชากับพี่ไกด์คนใหม่ของเรานะคะ Hi Introduce yourself. What's your name? My name is Oybek. Oybek. Yeah. Welcome to Bukhara. So enjoy from the tea. เดี๋ยวอาจจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าร้านเนี้ยมันเท่มากแล้วสตอรี่มันเจ๋งมากทุกคนก็คือร้านนี้เป็นร้านชานะคะทุกคนแต่ให้ทายว่าร้านนี้ทำธุรกิจเรื่องเครื่องเทศยาวนานมากี่ปีติ๊กต๊อก600ถ้าใครได้ดูคลิปโมร็อกโกของเราทุกคนที่เราเล่าเรื่องชาไปว่าจริงๆชาของโลกใบเนี้ยมันมีชื่อเรียกอยู่แค่2อย่างเนาะก็คือชาแล้วก็ทีก็คือถ้าเป็นบ้านเราเรียกว่าชาใช่ไหมอินเดียเรียกว่าชาย What do you call tea in Uzbekistanช่วยเห็นป่ะคือมันจะมีแค่ไม่ทีก็เป็นชาไม่ก็ชายไม่เพี้ยนไปจากคำว่า CHA แล้วกันคือทั้งโลกเนี่ยมันมีอยู่แค่2คำเลยเว้ยสิ่งที่น่าสนใจเพิ่มเติมจากที่เรารู้เรื่องราววันนั้นก็คือคำว่าชาที่มันมีแค่2คำอ่ะเพราะส่วนหนึ่งมันมาจากเส้นทางสายไหมเส้นทางสายไหมเนี่ยก็คือเป็นเหมือนเส้นทางที่ส่งชาจากจีนไปยุโรปคำว่าชานั้นก็เลยเผยแพร่ไปตลอดเส้นทางว่าชาใช่ก็เลยเพี้ยนไปแต่ละภูมิภาคว่าใครจะเรียกว่าอะไรแต่ว่าสุดท้ายแล้วรากของมันก็ยังมาจากคำว่าชาจากจีนอยู่ดีแต่ทำไมเป็นคำว่าทีทุกคนรู้ไหมฮะมันง่ายมากเว้ยพี่ซึ่งพลอยก็ไม่เคยสังเกตเหมือนกันคือถ้าประเทศไหนที่มีคำว่าชาก็คือประเทศที่ส่งชาผ่านเส้นทางสายไหมแต่ประเทศไหนที่เปลี่ยนเป็นคำว่าทีอ่ะคือส่งชาทางเรือของดัตช์อย่างที่เราเกิดไปว่าเส้นทางสายไหมมันเกิดขึ้นก่อนใช่ไหมก่อนที่เราจะมีการเดินเรือของชาวยุโรปไปค้นพบโลกใหม่เดินเรือไปเคปโฮปอะไรก็ตามแต่ก่อนหน้านั้นมันคือเส้นทางสายไหมที่เขาส่งชามาก่อนมันก็เลยมีคำว่าชาแต่พอยุคสมัยผ่านไปที่มีการเดินเรือเข้ามามีการแบบส่งกันง่ายมากขึ้นอะไรเงี้ยจากจีนไปยุโรปมันก็มีความแบบรวดเร็วมากขึ้นแล้วเรือลำนั้นอ่ะก็เป็นเรือของชาวดัตช์ซึ่งชาวดัตช์เขาก็อาจจะแบบเรียกสิ่งเนี้ยว่าที จะบอกว่าเมืองบูคาราเป็นเมืองที่มีบทบาทสำคัญมากๆในเส้นทางสายไหมที่ไม่ใช่แค่เรื่องของการส่งชา I wanna know like why this city is very important for Silk Road like why everyone have to pass through this city So especially Bukhara is located in the center of the Great Silk Road so from the southeast Europe and China all of them and Iran in the same time India all of them is a connected area it was Bukhara and Bukhara was also safe
ทุกคนต้องผ่านเส้นทางนี้เพราะว่า1ก็คือในเรื่องของความปลอดภัยอุซเบกิสถานเป็นโซนที่มีความปลอดภัยแล้วก็2ก็คือรอบด้านมีแต่ทะเลทรายนู่นนี่นั่นแต่ว่าตรงนี้มันก็จะมีเมืองที่สามารถเดินคาราวานได้จริงก็เลยจะเป็นเรื่องของแบบภูมิประเทศละกันที่ค่อนข้างจะเอื้ออำนวยต่อการเดินคาราวานใครที่จะต้องผ่านจากยุโรปไปจีนนั้นในอดีตเนอะต้องมองภาพว่าเมื่อก่อนเนี่ยโลกไม่ได้เชื่อมโยงกันยุโรปกับจีนไม่ค่อยรู้จักกันไม่ค่อยได้เห็นว่าใครคือใครอะไรเงี้ยมันก็เลยมีการแบบเดินทางเพื่อที่ทำให้โลกเนี่ยเชื่อมโยงกันโดยการผ่านเอเชียกลางเนี่ยแหละบูคาราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทุกคนจะต้องผ่านเส้นทางนี้แล้วก็ที่สำคัญนะฮะเมื่อกี้ลืมพูดไปและชานี้ไม่ใช่ชาธรรมดาแต่นี่คือชาผสมเครื่องเทศเพราะว่าเขานำ2วัฒนธรรมมาผสมกันก็คือชาของจีนและเครื่องเทศของคนท้องถิ่นที่เราบอกไปว่าเครื่องเทศร้านนี้เขาส่งทำธุรกิจมา600 ปีนี่อันนี้คือชาผสมเครื่องเทศ Let's go and see today Yeah. Let's go. You ready? Yeah I think so Let's go. บูคาร่านะคะเป็นเมืองกลางทะเลทรายที่เหมือนจุดพักสำคัญบนเส้นทางสายไหมค่ะที่เมื่อก่อนเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าจากหลายประเทศนะจะต้องเดินทางผ่านเส้นทางนี้ค่ะทำให้เงินทองเนี่ยก็ไหลเข้ามาไม่ขาดสายจนบูคาร่ากลายเป็นหนึ่งในเมืองที่ร่ำรวยที่สุดแห่งหนึ่งในยุคนั้นเลยค่ะและแน่นอนค่ะเมื่อความร่ำรวยมาก็มีหลายคนที่ต้องการใครได้ครอบครองเมืองนี้นะคะก็เหมือนได้กุมเส้นทางการค้าและได้อำนาจไว้ในมือค่ะเลยเกิดการแย่งชิงกันเกิดขึ้นค่ะแม้ว่าเมืองนี้นะคะจะมีประวัติยาวนานกว่า 2,500 ปีบูคาร่าก็ถูกโจมตีและทำลายอยู่หลายครั้งค่ะแต่สิ่งปลูกสร้างที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่นะคะก็จะมีอายุประมาณ 400-500 ปีเท่านั้นเพราะผ่านการบูรณะและสร้างขึ้นใหม่หลายยุคสมัยเมื่อหลายร้อยปีที่แล้วหน้าตามันจะประมาณนี้ทุกคนนี่คือเมืองบูคาร่าที่เราอยู่เป็นไงบอกแล้วร่ำรวยมากซึ่งเดี๋ยวสถานที่แรกที่เราจะไปคืออะไรคะพี่ไหน เราจะไปที่อิสมาเอลซามานิดครับเป็นหลุมฝังศพของกษัตริย์ซามานิดเป็นกษัตริย์ชาวเปอร์เซียที่เข้ามาปกครองที่บุคาร่า บอกเขาเดินทางมา ใช่ครับมาต่อจากหลังจากช่วงอาหรับเข้ามานะครับแล้วก็เข้ามานำในส่วนของลากของเปอร์เซียเข้ามาอย่างภาษาอะไรเงี้ยคนที่นี่เขาจะพูดเปอร์เซียได้เหมือนกัน แต่ถ้าเมืองคีว่าคือไม่ได้เมืองก่อนหน้าคือพูดไม่ได้ปะ ใช่อาจจะไม่ได้เข้มข้นเท่าตรงนี้ใช่เพราะตรงเนี้ยใช่นำในส่วนของการสอนภาษาเข้ามาหลายๆอย่างเรื่องของศิลปะเรื่องของผลงานเรื่องของการแสดงวัฒนธรรม เรียกว่าเข้ามาแบบดีแล้วกันไม่ได้เข้ามาแบบทำลาย ถูกต้อง อ๋อ ใช่ครับแล้วก็เขาวันหนึ่งเขาก็ชราแล้วก็เสียไปก็ถูกมรณะไปไม่ได้แบบว่าเป็นกษัตริย์ที่ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ว่าคือทุกคนจดจำได้ เป็นที่รักของคนท้องถิ่นแล้วกันเพราะว่าฉันถูกโจมตีมาเยอะมากอยู่ๆวันหนึ่งมีคนเข้ามาให้นู่นให้นี่ให้การศึกษาให้นี่นั่นเพราะฉะนั้นเราก็จะไป ที่หลวง เขาเหรอ ซึ่งรายละเอียดที่เนี่ยก็คือเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าสวย หรอ ไปดู โอเคได้ เปิดวันด้วยไปหลุมฝังศพเลย ก็ amazing อีกแล้ว ไปค่ะทุกคน I beg I wanna know like you are local in Bukhara Yeah. and also your family Yeah. so I wanna know like you are like grandparents what do they do in during the time you know like are you like master in carpet or are you master in sword or are you master in wood or something I am master for miniature. Yeah. Miniatures. I can paint paintings. Oh. But my grandparents, they was a shepherd. Shepherd Yes. show me after this นะ Fine. Oh really painting ทุกอย่างมันจะแบบเป็นเหมือนคนทำงานฝีมืออะมารวมตัวกันอยู่ที่เมืองนี้เยอะมากตั้งแต่เมื่อวานที่เราไปดูคือช็อปนี้เด่นเรื่องเหล็กเรื่องดาบเหมือนในเกมแบบที่เราเคยเล่นแต่ที่แบบอาชีพนั้นอาชีพตีดาบอาชีพตีไม้อาชีพอะไรอย่างเงี้ยที่นี่เป็นอย่างนั้นเลยซึ่งเราก็ถามว่าบ้านคุณพี่ออยเบกเนี่ยเด่นเรื่องอะไรถ้าเขาเป็นคนโลโก้ที่เกิดแล้วครอบครัวเขาก็เกิดที่นี่เลยกันหมดอะไรเงี้ยเขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยเป็นสายเพนติ้งเปรียบกับเกมเนาะก็น่าจะเป็นสายเมดก็คือเป็นสายแบบแฟนตาซีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าพี่อยากเกิดเป็นสายอะไร สายตีดาบแบ็กสมิธ แบล็กสมิธอุ้ยทุกคนดูดิไม่น่าเชื่อว่าวันหนึ่งที่เราเกมที่เราเล่นอะไอพวกตีดาบอะ
มันเป็นอะไรอย่างเงี้ย ใช่มันสร้างมาจากเรื่องจริงนะฮะ เพราะอาจจะเป็นสายพระ อ๋อ สายบัฟ สาย สายบัฟ คาถา ใช่หรือจะเป็นสายพ่อค้าไหมสายเจรจาอะไรเงี้ย อย่างที่คุยกับพี่ออยเบรกนะคะไกด์ของเราเนี่ยทำให้เห็นเลยค่ะว่าบูคาราเนี่ยเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องงานฝีมือมากๆสมบัติของคนรักงานคราฟต์อย่างเราเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะช่างที่นี่นะคะเขาสืบทอดกันมาหลายรุ่นแล้วนะไม่ว่าจะเป็นสายวาดภาพสายถักไหมพรมหรือว่าตีดาบก็มีค่ะเรียกได้ว่าเหมือนเกมเลยทุกคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะต่างกันไปค่ะทำให้เห็นเลยว่าที่นี่เนี่ยกลายเป็นแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจากทั่วโลกเลยนะเดินทางมาเพื่อชมแล้วก็ซื้อของฝากกันค่ะแต่ด้วยความละเอียดของงานนะคะรวมถึงการทำด้วยมือทีละชิ้นเนี่ยทำให้บางอย่างเนี่ยมีราคาที่สูงกว่าที่เราคิดค่ะอย่างพรมผืนใหญ่เนี่ยที่เราเห็นนะอันนี้เนี่ยราคา4 ล้านบาทค่ะทุกคน ก็นี่แหละฮะมาสเตอร์อีกอย่างหนึ่งของเมืองบูคารา ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะคะว่าสิ่งที่เขาเนี่ยพยายามสืบทอดกันมาหลายร้อยปีตั้งแต่สมัยเส้นทางสายไหมใช่ไหมมันก็ยังไม่หายไปไหน แต่ยังคงเป็นส่วนหนึ่งค่ะ ของวิถีชีวิตของคนที่นี่ เป็นไง ก่อนที่เราจะไปสุสานหลุมฝังศพบุคคลสำคัญนะฮะ สิ่งที่เรามาจอดแล้วเราต้องผ่านสวนสนุก สวนสนุกจริงๆนะเว้ย ข้างหลังมีโรลเลอร์คอสเตอร์นะเว้ย เอาดีๆ เมื่อเวลาผ่านไปอ่ะสถานที่ที่แบบโหเก่าแก่ มันก็สามารถอยู่ร่วมอะไรกับยุคสมัยใหม่ได้ มันเป็นเหมือนแบบวัฏจักรเนาะคนมีชีวิตก็ใช้ชีวิตไปสนุกสนานกันไป คนเสียชีวิตเป็นคนสำคัญ ก็ตั้งอยู่ในใกล้ๆกันได้ อยู่ในสวนอันเงียบสงบตัดกลับมาแค่สะพานข้ามคลองนะฮะนี่โอ้นี่หรือสุสานมันมีความคล้ายๆทัชมาฮาลอยู่นะ มันมีความสมมาตรอะไรบางอย่างที่เป็นเหลี่ยมๆแล้วก็เป็นโดมๆแต่ว่าอันนี้เป็นทรายนะฮะคืออย่างที่เราบอกนะว่าเมืองเนี้ยมันถูกทำลายเยอะมากเพราะเป็นที่ต้องการของหลายๆคนใครๆก็ต้องการพื้นที่บุคาราและทำไมสุสานแห่งนี้นั้นยังคงอยู่รอดคงกระพันไปเป็นพันปี You're right. In the 12th century, also in 8th centuries, and 16th century had the destroyings in Bukhara, even 20th century. Around the mausoleum covered with the graves. This place was cemetery place. As a sign, they put in front of in backside of the flowers here, sign of the graves. grave for local people Yeah, local people. also is around this park is all grave Yeah, all of them was graves. โอ้ตาย Yeah, ตาย about 1,000 years, this place was graves. In the 20th century, Soviet Union, it's Russians, they cleaned this area from the graves. But why it's not destroyed? Because people is afraid from the ghosts โอ้เหมือนบ้านเราเลย destroying the dead. the people Yeah, it's not allowed. It's oh graves. even Genghis Khan come Yeah. he afraid of the ghost so he not destroy like Soldiers, yeah, didn't destroy it because they afraid. They respect the dead people. oh even Genghis Khan is very very like strong man Yeah. เจงกิสข่านกลัวในเรื่องของแบบหลุมศพในเรื่องของคนตายในเรื่องของพระเจ้าที่แบบว่าเขาก็เชื่อคล้ายๆบ้านเราแบบว่าอยากไปทำลายอยากไปแบบขุดแบบว่าสุสานแล้วก็ไปทำมาเป็นอาคารเป็นตึกเป็นโรงแรมอะไรเงี้ยเขาจะเจ๊งอะไรเงี้ยเขาก็มีความเชื่อคล้ายๆกันนะว่าแบบอย่าไปรบกวนหรือว่าไปทำลายหลุมศพคนเสียชีวิตคนตายอะไรเงี้ยอาคารแห่งนี้ก็เลยอยู่รอดอยู่ยงคงกระพันมานับพันปีพี่ไนท์แล้วคนที่อยู่ข้างในนี่เขาคือผู้ใด เขาคือ ใคร ซามูเอลซามานิสเนาะก็จะมีป้ายอยู่ข้างหน้า อ๋อ ก็เป็นจักรวรรดิซามานิสก็คือกษัตริย์นั่นแหละกษัตริย์ช่วงจักรวรรดิซามานิสเป็น สมัยที่แบบว่าอาหรับเข้ามาทำลายแล้วก็เขาก็เข้ามาฟื้นฟูก็คือบุคคลคนนี้ คนวันนี้เลย อ๋อ ที่เป็นรากเหง้าเรื่องของเปอร์เซียเรื่องนูนเรื่องนี้ อืม เรื่องเนี่ยหลุมศพเนี่ยง่ายๆเลย คือตั้งแต่เราดูมาที่อุซเบกอันนี้คือแตกต่างไหม อลังการสุดละใหญ่สุดด้วย ดูมีดีเทลดูแบบ มี มีอะไรหลายๆอย่างก็เนี่ยเป็นตัวสื่อเลยว่าแบบตั้งแต่เขาเข้ามาคือศิลปะมันฟื้นฟูมากกว่าคนอื่นด้วยอย่างเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของมัสยิดตัวมาดาซ่าอะไรข้างในก็จะเห็นแบบในส่วนของเซรามิกที่เป็นลวดลายสี ก็จะเห็นว่าเมืองนี้แบบว่าความละเอียดนะไม่ละไมก็จะมากกว่าเมื มา อง กกว่า อื่น ด้วยใช่ อ๋อ ก็ตัวเกรฟนี้เลย นี่หรอ
โอ้เขาก็ตั้งอย่างนี้เลยเนาะไม่มีก้านตอนแรกเข้าใจว่าแบบต้องมีก้านมีอะไรให้เราแบบไม่เข้าใกล้แต่นี้ก็คือแบบสวัสดีเลยล่ะข้างในก็มีศพคุณซามูเอลซามานีอยู่ ใช่มีอยู่ คอยงงว่า1,000 ปีเขาสามารถสร้างอาคารเป็นโดมอย่างนี้ได้เลยเหรอ ได้เมื่อก่อนอาจจะไม่ได้มีเรื่องของการเพ้นท์อะไรมากใช่ไหมครับมันก็จะแค่แบบว่าทำได้แค่ในส่วนของการเลี้ยงหินให้มันแตกต่าง ให้เป็นลวดลายศตวรรษที่8อะไรเงี้ยมันเก่ามากจนแบบเขายังไม่รู้จักการทำเซรามิกหรือสีด้วยซ้ำก็เลยเอาพวกทรายหรืออิฐมาเรียงกันเป็นลวดลายที่แบบต่ออู้ แบบใหม่ๆเอาจริงๆพอหลังจากมีสีก็ไม่ได้หาง่ายเท่านี้สีหายากกว่าด้วย This is original, but this part you can see how it's a new one. อ๋อนิวแบบว่าเขาเรียกว่ามาแบบซ่อมแซม But it's 100% original, this โอ้ part. Some parts they for reconstruction they do it, but from 9th century until nowadays, about more than 1,000 years, it's here. อันนี้ก็คือลวดลายหรือก้อนอิฐก้อนพวกเนี้ยก็ยังเป็น 100% ที่เป็นอย่างนี้1,000 ปีรักษามาได้โอ้ Amazing อุซเบกิสถานอีกแล้ว และหลังจากที่เราออกจากสุสานเมื่อกี้มาคือคนเยอะมาก เยอะแบบน่าจะเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของเมืองบุคารานี่แหละ แต่ว่าสถานที่ถัดไปเป็นสถานที่ที่พี่ไนท์นะคะเผื่อใครที่ดูคลิปนี้คลิปแรกเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่าพี่ไนท์คือเป็นเจ้าของเขาเรียกอะไรหัวหน้าทัวร์เผื่อคนไม่เข้าใจว่าเฮ้ยคืออะไรทริปนี้นะคะเรามากับทัวร์เนอะก็คือมีพี่ไนท์เนี่ยคอยดูแลก็คือ Go Together Travel นะคะก็พี่ไนท์ต่อไปไหน อันนี้คือเป็นที่ที่พี่ไนท์อยากมามาก ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปชัสมายุบกันแล้วก็คือเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับของศาสดายุบนั่นเองเขามีความเชื่อที่เนี่ยว่าดื่มแล้วรักษาโรคได้ จริงว่านางบอกว่านางจะดื่มเลย เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่ารักษาโรคจริงไหม เอาล่ะแล้วเราก็มาถึงอาคารที่พี่ไนท์รอมาทั้งวันนะฮะเขาพูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าเขาอยากดื่มน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ทำไมมาถึงศักดิ์สิทธิ์อะพี่ทำไมอะ วันช่วงหนึ่งมันมีภัยแรงที่นี่ใช่ไหมครับแล้วก็เหมือนศาสดายุบเขาก็ใช้เนี่ยแบบไม้เท้าแบบ ศาสดายุคก็คือเป็นสายพีชสายพระ ใช่ สายที่เราอาจจะเป็นถ้าเราอยู่ในสมัยนั้น ถูกต้องก็คือเอาไม้เท้าในกระถูปุ้งแล้วน้ำมันก็แบบออกมา บริเวณนี้เหรอ ใช่ข้างในมีน้ำแล้วก็มีในส่วนของร่างของเขาด้วย อ๋อก็คือเป็นหลุมศพในเวลาเดียวกัน ใช่ แล้วน้ำนี่ไม่ได้เกี่ยวกับแบบไหลผ่านศพหรืออะไรนะ ไม่ อ๋อแยกกัน โอเคนึกว่าแบบน้ำศักดิ์สิทธิ์ไงอารมณ์แบบมาจากล่าง มาจากล่างไงแล้วว่า มันก็จะน่ากลัวเกินไปนะ ไปดูข้างในละกันดูหน้าตาก่อนว่ามันสามารถดื่มได้จริงไหมมันดื่มได้ตอนนี้ก็ดื่มได้เหรอ ดื่มได้มีคนเอากลับไปทั้งอาบด้วยดื่มด้วย โอ้แต่ข้างในก็คือกลายเป็นมิวเซียมอะสถานที่เก่าแก่หลายๆที่ก็ถูกปรับเปลี่ยนเป็นมิวเซียมเยอะเหมือนกันนะอ๋อนี่ไงเขากินจริงด้วยอ่ะอ๋อนี่เหรอมันเป็นนี่ไงมันเป็นบ่อนี้แล้วเขาก็สูบจากบ่อแล้วก็มาเป็นเครื่องนี้เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าได้โอเค let's go and see his top Yes. This is a top wood. for what For what? It's an old tradition. Before, people is died in desert, in mountain area during the war, and as a sign, they put their arrows on the top of the graves because they buried in desert area. Nobody don't know this place is buried. They put sticks. so this is the stick one Yes, this is a stick one with the wood nowadays from the 14th, 15th centuries. This one became a big one. Big wood, and on the top they put here camel's tail. Camel's tail, it means this place buried man and it's a saint. Saint or prophet. When you see this kind of sign, camel's tail, it's a prophet or saint's mausoleum. อ๋อเนาะวิถีทะเลทรายเวอร์
และก็ถึงเวลาที่ไม่ใช่เรารอคอยแต่บุคคลข้างหลังรอคอย ดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มันดูอันนั้นมากเลยนะ ลองไหม ฮะ เดี๋ยวเปิดสิครับ พี่เปิดก่อน น้ำแดงอยู่นะน้ำมันใสนะดูดิ มันมองไม่เห็นหรือเปล่ามันอาจจะมี หรือว่ามันดูใสอยู่ อ๋อเป็นไง เค็มๆปลาย เค็มเหรอ ๆแบบนิดเดียวจริงปะ ลองไหม ตอนเนี้ยคือเรามีสิวอยู่ตรงนี้ ถ้าช่วยเรื่องผิวพรรณอะถ้าพรุ่งนี้สิวยุบอะรู้เรื่องเลย เดี๋ยวมันเล่าให้ฟัง ไม่เคยเชื่ออะไรที่มันอย่างนี้เลยนะน้ำศักดิ์สิทธิ์อะตอนนี้นะคะเรากำลังจะดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของอุซเบกิสถานว่าดื่มแล้วจะช่วยรักษาโรค เป็นไง เค็มๆกลิ่นเปื่อนๆฝาดๆบางๆอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่น้ำเย็น ใช่น้ำเย็น เออ จืดแต่ว่าแบบมันจะติดความติดเค็มหน่อย เอาด้วยไหนๆก็อ่ะนิดนึงเขาเชื่ออย่างนั้นเราก็เชื่ออย่างนี้ด้วยอ่ะถ้าพรุ่งนี้สิวหายคือรู้เรื่องเดี๋ยวเล่าให้ฟังเราจะไปไหนกันต่อคะพี่ไนท์ ๆ เดี๋ยวไปอีสมาลุอ้วยกันนะฮะ คืออะไรมัสยิดเหรอ ไม่ไปกินข้าว ฮะ อีสมาลุอ้วย คืออะไรอ่ะภาษากันเลยเหรอ ใช่ คืออะไรอ่ะ ไปแบบไปอีสมาลุอ้วยกัน มันมาจากไหนอ่ะคำศัพท์พวกเนี้ย ไม่รู้เพื่อนบอกมา อิสมาลุอ้วย ใช่อีสมาลุอ้วยอีสมาลุอึ่ง ใครเข้าใจภาษาแบบเริ่มตามไม่ทันละ เดี๋ยวเราจะไปอิสมาลุอ้วยและอิสมาลุอึ่งกันนะคะทุกคนเราจากนี้พักผ่อนเรื่องวิชาการเราไปอิสมาลุอ้วยกันดีกว่าอย่างนี้ปะ ใช่ โอ้โหโอ้นับวันนะภาษาไทยนะไหลเขาเรียกภาษาไทยไหลลื่น ลื่น พี่สอนภาษาอะไรเขาเนี่ย จึงมากแม่ yeah What's the man? yeah it mean that very beautiful I know. จึงมากแม่ โอ้โหเขาดูสอนศัพท์ man. อยู่เซจึงมากแม่ Chingnak man. very beautiful ทำไมพี่ถึงรู้คำศัพท์อะไรอย่างนี้เยอะจังวะ เพื่อนเยอะอ่ะเพื่อนก็แบบเหมือนมันสอบเข้ามาแต่ถามว่ารู้มินนิ่งแบบที่มาของคำไหนก็ไม่รู้นะ พี่ไนท์เขาบอกว่าเขานี่เอ็กซ์เพรสด้านภาษาลูเลย ใช่ แต่ถ้าพลอยพูดว่าแบบ ไม่เชิง expert พลอยหิวแล้วพี่ไนท์พลอยอยากไปกินข้าวเที่ยงอะ หลากอยู่กลินกุลเหล้าคู่เลี้ยงทุกข์ อ่ะ เดี๋ยวพูดก่อนเดี๋ยวคนสงสัยพี่ไนท์คือชายแท้ ใช่ แต่เป็นชายแท้ที่เก่งภาษาลูอิสมาลูอ้วยนี่แอดวานซ์ไปอีกขั้นหนึ่งนะ แบบเดี๋ยวต้องไปอัปเดตก่อนว่ามีอะไรใหม่ๆอีกเพราะว่าจะมีแบบอย่างเมื่อวานเนี่ยอารมณ์แบบแกงหม้อใหญ่ใส่งานบุญ แกงหม้อใหญ่ใส่งานบุญแต่เขาว่าแกงมากโดนแกงกันนะเข้าใจ แต่นี่คือแกงหม้อใหญ่เลย แบบใส่งานวัดอะ แล้วก็ใส่งานบุญด้วย ก็ใครที่อยากมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆนะคะเจอที่ไหนได้ Go Together Travel นี่ และยังมีอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่สะท้อนความรุ่งเรืองของมุคราชในเมื่อก่อนให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือป้อมอาร์คค่ะ ที่นี่นะคะเคยเป็นศูนย์กลางอำนาจเมืองค่ะ หลังกำแพงเคยมีทั้งวังศาลห้องขัง หรือแม้แต่มัสยิดอยู่รวมกันในที่เดียวเลยค่ะอย่างกับเป็นเมืองเล็กๆ ที่เป็นอีกเมืองหนึ่งซ่อนอยู่หลังกำแพง โอเค พอเราเข้ามาในป้อมปราการนะคะ หลังกำแพงที่เราไปทัวร์กันมาเนาะพอออกมาจากตรงอาคารตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นสวนเป็นปาร์คที่ข้างหลังเรานั้นจะสามารถเห็นวิวของเมืองบูคาราได้ความเจ๋งของมุมเนี้ยคือการที่เราได้เห็นทั้งเมืองเก่าและเมืองใหม่เว้ยเราก็เพิ่งเห็นเหมือนกันว่าอ๋อจริงๆแล้วมันไม่ได้แบบเป็นเมืองเก่าแบบ
ทั้งเมืองขนาดนั้นจริงๆมันก็เป็นโซนเมืองใหม่ฝั่งนู้นเนี่ยที่เป็นแบบบ้านโมเดิร์นเหมือนของเราเลยที่เป็นตึกธรรมดาทั่วไปอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีบางจุดที่ผสมผสานกับตึกเก่ามองง่ายๆน่าจะเป็นฟิลเหมือนอยุธยาที่แบบทางบ้านเก่าแล้วก็จุดประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยก็อยู่รวมๆกันอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าตรงเนี้ยทุกคนทำให้เราเห็นเลยว่าในอดีตอะเมืองมันแบบร่ำรวยแล้วก็มั่งคั่งมากที่เห็นว่าเป็นแบบว่าที่โล่งๆเนาะจริงๆแล้วเมื่อกี้พี่ออยเบกเขาบอกว่าอดีตเนี่ยเคยเป็นอาคารมาก่อนเป็นเหมือนอาคารที่สำหรับเอาไว้ใช้ฮาเลมค่ะทุกคนเป็นนางสนมหรือว่าผู้หญิงประมาณแบบหลายสิบคนอยู่อาศัยรวมกันรวมถึงภรรยาคนที่1คนที่2คนที่3คนที่4อะไรแบบนี้เพราะว่าในศาสนาอิสลามเนาะเขาสามารถมีภรรยาได้4คนใช่ไหมซึ่งบริเวณตรงนี้นะคะก่อนที่มันจะถูกทำลายเนี่ยเขาก็เป็นอาคารที่รวบรวมฮาเลมไว้แบบนั้นนั่นแหละส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าการที่มีฮาเลมเนี่ยหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็แสดงถึงพลังอิทธิพลอำนาจอะไรเงี้ยได้ด้วยเหมือนกันนอกจากในเรื่องของเครื่องทองเงินตราต่างๆก็คือในเรื่องของผู้หญิงเนี่ยแหละที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยอาณาจักรนี้ยิ่งใหญ่หรือว่ากษัตริย์คนนี้ยิ่งใหญ่นะอะไรแบบนี้แต่ว่าด้วยยุคสมัยเนาะก็มีการเข้ามาบุกรุกแล้วก็ทำลายพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นแบบโล่งหายไปเลยนี่แล้วที่สำคัญทุกคนให้มาดูวิวนิดนึงเรารู้สึกว่าอันเนี้ยให้ความแบบเป็นอลาดินมากเลยนะแบบ a whole new world มากเลยอะนอกจากนี้ค่ะยังมีอีกหนึ่งวัฒนธรรมนะคะที่ยังคงอยู่มานานแล้วก็สะท้อนวิถีชีวิตของคนที่นี่ได้ดีค่ะ นั่นก็คือฮัมมัมค่ะทุกคนก็คือโรงอาบน้ำโบราณสถานที่ที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้คนมาหลายร้อยปีค่ะแล้ววันนี้เราก็จะไปสัมผัสฮัมมัมแบบดั้งเดิมที่บูคารากันโอเคทุกคนตอนนี้เราก็เจรจาฮัมมัมเสร็จแล้วนะฮะเมื่อกี้ก็จองกับคุณพี่ไปเนอะนี่คือโรงอาบน้ำที่ของแท้พอสมควรเพราะว่ามีป้ายสีทองติดแบบ architectural monument เลยนะว่าแบบโบราณสถานสำคัญมากๆในเมืองเก่าด้วยนะซึ่งราคาเนี่ยอยู่ที่1ชั่วโมง20นาที400,000 ซัมเนอะหรือถ้าตีเป็นเงินไทยคร่าวๆก็ประมาณ 1,000 นิดๆ 1,100 บาทอะไรแบบนี้ Hiโอเค I'm readyโอเคเขาจะให้เราถอดทุกอย่างก็จะเป็นหน้าตาเหมือนถ้าตีภาพไปออนเซ็นก็จะเป็นล็อกเกอร์ออนเซ็นแต่ว่าเขาก็จะมีเป็นผ้าขนหนูให้แล้วเราก็ต้องเปลือยหมดที่เขาใส่แล้วเจอกันทุกท่าน thank you นี่ก็จะเป็นคุณแม่ที่อาบน้ำให้เราในค่ำคืนนี้สาวๆว้าวโอ้ร้อนโอ้ลงอาบน้ำ400 ปีโอเคทุกคนน่าจะถ่ายไม่ได้วะมันถอดทั้งหมดเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนี่ก็จะเป็นสถานที่ที่อาบน้ำนะคะประมาณนี้โอเคเพราะฉะนั้นSee you เจอกันอีกชั่วโมงหนึ่งกลับมาแล้วค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการอาบน้ำอย่างเสร็จสมบูรณ์ประโยคแรกนะที่อยากจะรีแคปให้ทุกคนเห็นภาพออนเซ็นญี่ปุ่นคือเด็กอนุบาล นี่มาเย้ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเป็นเหมือนตัวแทนหญิงไทยนะคะแชร์ประสบการณ์อาบฮัมมัมนะแต่ว่าเป็นเวอร์ชันรีแคปย้อนหลังแล้วกันเพราะว่านี่คืออาบเสร็จแล้วนะคะคือตอนแรกต้องบอกก่อนว่าเราเข้าใจว่าใส่เสื้อผ้าอาบน้ำได้คืออารมณ์แบบขัดแค่แขนขัดแค่ขาอะไรแบบเนี้ยจนกระทั่งคุณแม่แบบถอดให้หมดก็เลยเกิดการคัดกล้องนะคะแล้วก็เกิดการตกใจเพราะว่าเหมือนตอนแรกคุยไว้ว่าเราใส่เสื้อผ้าอาบได้นะอะไรแบบเนี้ยแต่เหมือนคุณแม่เขาบอกว่าแบบไม่ได้เราจะต้องแบบสัมผัสแบบว่าได้นวดได้แบบถึงเนื้อถึงพริกถึงขิงอะไรแบบนี้เนาะซึ่งห้องนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะคะว่าห้องนี้ทำอะไรนะแต่ว่าอย่างแรกเลยพอเราได้ทำการแบบถอดทุกอย่างแล้วนะคะคุณแม่เขาก็จะพาเราเข้ามาห้องนี้ทุกคนขั้นตอนแรกของฮัมมัมนะคะเขาก็จะจับเรามาซาวน่าเนาะซึ่งเขาก็จะให้เรานั่งตรงนี้ทุกคนซึ่งให้ดูสภาพห้องนี่คือห้องแบบอุโมงค์แบบ100 ปีเหมือนเมื่อเช้าที่เราไปอุโมงค์เก่าๆนั้น
ก็คือแบบนั้นเลยแล้วก็เป็นเรานั้นที่เป็นบุคคลที่ใช้บริการแบบอุโมงค์โบราณแห่งนี้แทนนะคะเขาก็จะคุณแม่เขาก็จะเชิญเรามาแล้วเราก็มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วคุณแม่เราก็จะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วคุณแม่เขาก็จะเดินปล่อยเราไปแล้วก็บอกเราว่า10 minutes ฟิลแบบให้เรานั่งซาวน่าก่อนเพื่อมันเหมือนอารมณ์แบบว่าเปิดรูขุมขนว่าแบบเฮ้ยเราพร้อมที่จะอาบน้ำแล้วนะอะไรแบบนี้ซึ่งบรรยากาศห้องนี้มันจะไม่ได้ร้อนเหมือนซาวน่าขนาดนั้นมันก็จะอุ่นๆแบบโอเคอยู่ได้10 นาทีอะไรแบบนี้แต่ว่าจังหวะที่เรานั่งอ่ะแล้วไม่มีใครอยู่กับเราทุกคนคิดว่าเป็นฉันนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็อุโมงค์แบบเก่าๆโบราณแบบโหจินตนาการไปเรื่อยเลยว่าแบบโอ้คนโบราณเมื่อ100 ปีที่แล้วเขาคงมานั่งเหมือนเราตรงนี้แล้วนะตรงนี้เคยมีคนกี่ตูดแล้วว่าที่มานั่งอะไรประมาณเนี้ยคุณแม่เขาก็จะเดินเข้ามาแล้วคุณแม่เขาก็จะเริ่มอาบน้ำให้ก็คือจะมีการผสมกะละมังประมาณ5 อันอารมณ์แบบผสมน้ำร้อนผสมน้ำเย็นอะไรเงี้ยให้น้ำมันกำลังอุ่นพอดีอันนี้น่าจะเป็นแบบน้ำอุ่นเพราะว่าห้องนี้มันอุ่นมากแต่คุณแม่เขาจะไปตักน้ำจากห้องข้างนอกน่าจะเป็นบ่ออะไรสักอย่างที่นี่แบบบุ้มบุ้มบุ้มเป็นน้ำเย็นแล้วเขาก็จะมาผสมกันแล้วเขาก็จะมาอาบเราตรงนี้นะคะซึ่งขั้นตอนการอาบเนี่ยอารมณ์เหมือนฉันเป็นตุ๊กตาตัวหนึ่งก็คือนั่งแล้วเขาก็จะขัดตัวแบบขัดอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำแค่ได้เพียงแค่นั่งเฉยๆตัวตรงๆแล้วเขาก็จะขัดคือถ้าออนเซ็นอ่ะมันจะเป็นฟีลแบบต่างคนต่างเอนจอยของตัวเองเราจะไม่มองกันแต่นี่คือเขามองเรา พออาบน้ำเสร็จเขาก็จะอัญเชิญเรานะคะไปอีกห้องหนึ่งซึ่งนี่ไฮไลท์เลยก็คือเป็นห้องมืดๆที่เราผ่านมาเมื่อตะกี้ทุกท่านเห็นกลมๆตรงนี้ไหมฮะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่เราเพิ่งนอนเมื่อตะกี้ซึ่งไฟก็ไม่ได้เปิดแบบนี้เลยซึ่งก็ดีแล้วจะได้แบบไม่ต้องแบบเห็นกันชัดเจนขนาดนั้นเนาะแต่ว่าจริงๆมันก็จะเป็นอุโมงค์แบบประมาณนี้ซึ่งฉันก็นอนอยู่บนเขียงนี้แล้วคุณแม่ก็ทำการนวดแบบประมาณจากครึ่งชั่วโมง40 นาทีและค่อนข้างสบายมือแรงมือถึงมือแบบได้เลยล่ะแล้วก็มีการตบแบบตบตัวตบแบบดังลั่นอุโมงค์ตบแบบพะพุอย่างนี้เลยแล้วก็แบบโอ้โหมันสบายมากรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆจากการเริ่มเขินนั้นก็เริ่มแบบ enjoy เริ่มแบบคุณแม่เขาก็จะรีแคปว่าแบบเฮ้ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างกู๊ดแล้วจะกู๊ดเลยกู๊ดมากๆเลยอะไรเงี้ยเพิ่งกลับมาจากแบบอเมริกาใต้อัตแลนติกาแล้วก็มาต่อนี่แล้วมันโดนคนกดเส้นอย่างนี้กู๊ดมากแต่ที่พีคก็คือขั้นตอนเสร็จแล้วนะคะพอเรานวดเสร็จคุณแม่เขาจะจับมาสครับตัวนี่คือตกนรกเลยก็คือเหมือนคุณแม่เขาจะมีเหมือนเป็นสครับแบบเป็นขิงแล้วทุกคนเป็นจินเจอร์คุณแม่เขาก็จะบอกอยู่แล้วว่ามันฮอตน้ำร้อนมากคือถ้าร้อนเนี่ยคือไม่แปลกคือมันก็จะร้อนแบบนี้ลาดแบบสครับให้เราคือทาทั้งตัวหน้าหลังขาแขนไปหมดแล้วก็จับเรานอนที่เดิมแล้วมันร้อนแบบเหมือนซ้อมตกนรกอะแล้วคือด้วยกับหินแบบเนี้ยทุกคนมันก็แบบเวลาโดนกดโดนนวดมันก็จะค่อนข้างที่จะแข็งมันจะไม่ได้เหมือนแบบเบาะนวดบ้านเราที่แบบเฮ้ยไฟดับมันก็จะไม่ได้เหมือนเบาะนวดบ้านเราที่แบบมันมีแบบนุ่มนะมันนิ่มนะอะไรเงี้ยแต่นี่มันคือแบบเขียงบูชายันอะแบบฟิลนั้นแล้วก็แบบว่าก็จะกดแล้วมันก็จะมีความถ้าแบบคนตัวเล็กใช่ไหมกระดูกมันก็จะชนกับหินก็จะมีความเจ็บนิดนึงแต่ว่าพอมันแบบสครับกับขิงอะเหมือนหินมันก็ค่อนข้างที่จะอุ่นแล้วขิงมันก็ร้อนแบบร้อนแสบคือตอนนี้ยังร้อนอยู่เลยทุกคนซึ่งแบบมัน Amazing มากว่าแบบมันร้อนขนาดนั้นได้ยังไงอะไรเงี้ยร้อนจนแบบทนไม่ไหวก็เลยบอกแม่ว่าแบบแม่ล้างตัวให้หน่อยแบบชาวเวอร์เลยชาวเวอร์นาวเลยอะไรเงี้ยคุณแม่เขาก็จับเรามาล้างตัวนะคะซึ่งในขั้นตอนพวกนี้นั้นต่างคนก็ต่างเห็นซึ่งกันและกันก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่เปิดประสบการณ์ดีก็จบขั้นตอนของการฮัมมัมเพียงเท่านี้แต่ก็คือแบบเป็น1 ชั่วโมง 20 นาทีที่ไวมากแล้วก็สบายมากจากเขินๆก็รู้สึกชินนะคะก็ประมาณนี้ทุกคนนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์กะละมังของคุณแม่ที่บอกนี่เห็นปะเยอะมากนะอุปกรณ์อาบน้ำคุณแม่คือนี่อันนี้เลยขิงนี้เลยที่ลาดตัวเมื่อกี้แล้วแบบร้อนมากแสบมากโอเคมา finish thank you นี่เสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นผ้าเช็ดตัวที่เขาก็จะให้เราแบบเช็ดตอนแบบเสร็จแล้วก็มาห่มผ้าอะไรแบบนี้เนาะนี่ก็จะเป็นประสบการณ์ในการอาบน้ำซึ่งค่อนข้างเป็นประสบการณ์ที่ดีรู้สึกว่าใครมาแล้วแบบไม่ได้เขินแล้วคือผ่านประสบการณ์ในการแบบออนเซ็นมาแล้วเรารู้สึกว่าอยากให้มาลองเนาะเพราะว่ามันประสบการณ์แบบอุโมงค์โบราณจริงอะแบบดูดิ
เหมือนที่เราไปดูในวันนี้เหมือนที่แบบเป็นมิวเซียมเหมือนที่แบบทุกอย่างคือมันอยู่ในเมืองโบราณอยู่ในเมืองที่เดียวกันนั่นแหละมันก็เลยจะเป็นฟีลแบบเหมือนกันแต่ว่าเป็นเพียงแค่เรานะเป็นประสบการณ์ที่เป็นตัวเราเข้าไปเหมือนย้อนยุคอาบน้ำแบบโบราณแล้วก็สถานที่คือให้มากรู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆนะนี่พอออกมาเสร็จปึ้งโอ้โหอากาศเย็นเลยอากาศแบบฟีลกู๊ดมาก